สุรินทร์เจอฝนตกน้ำเลยท่วมอันตรายมากเลยครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ระบายน้ำไม่ทันลำบากแล้วครับตั้งแต่สี่แยกสารกลางมาถึงที่แยกวัดหนองบัวน้ำก็ไหลไม่ทันครับไปเขียวนะครับผม